ก็นึกว่าปลามันแก่แล้วเนี่ยดูฟันนึกว่าตอนแรกนึกว่าปลาตัวใหญ่ไปเอานั่นรถมาไปโอ้เดี๋ยวรถเอามาแล้วนะเดี๋ยวสลัดอ่ะเขายื่นให้เดี๋ยวสลัดขนเดินขึ้นไปยื่นสิเดินขึ้นไปวางไว้ให้